ดีจ้าวัสดีทุกคนจ้ะวันนี้ฝนได้หลายอย่างเลยจ้ะฝนได้ขนมจีนพร้อมเป็นยำขนมจีนแล้วเป็นยำมารวมทะเลจ้ะแล้วก็มียำหมูกรอบอย่างคือขาวเถอะตี น้ำจิ้มอยู่พี่จ้ะฝนสร้างมาแต่ฝนไม่ได้เฮ็ดเองวันนี้ขออนุญาตแบบอร่อยนอกบ้านอาหารนอกบ้านเดี๋ยวจะกินในบ้านฝนมีในแก้เผ็ดพร้อมเพราะว่าสีเป็นตะแสบซ้วงค่ะก็เลยเอาบะฮุงสุกที่ฝนโซ่มันนั่นแหละสุกแล้วก็มีข้าวผัดนะจ๊ะกันแสบท้องแล้วก็มีผักสดทุกคนขออนุญาตราดน้ำย้ำกันนะจ๊ะให้เบาไปก็เข้าไปฝนน้ำลายไหลไปอันนี้เป็นน้ำย้ำของขนมจีนแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำย้ำของหมูกรอบมีน้ำจิ้มทุกคนขอหยาดลาดกันเนาะทายใกล้ๆจะให้เห็นน้ำจะได้แบบผ่าน้ำลายแตกชุ่มไปเลยหมูกรอบสีแข็งแคบเลยกับหมูกรอบรวมกันมันขออนุญาตจ้ะจ้วงกันไปคนให้เข้ากันโคเลกัน เป็นมีหอมมีต้นหอมมีผักชีฝรั่งกุ้งลวกเด้งเลยมันบ่เด้งเขาก็เด้งเองก็ได้มาเด้อจ้าตอนนี้กินตีเขาดังคักแล้วหอมปลาอันนี้แบบเป็นปลานะจ๊ะมันมีแบบเพิ่นเลือกได้นะใส่ปลากับบ่ใส่ปลาไข่ต้มเขาจะต้มมาให้คือเป็นสีชมพูเนาะแบบนี้โอ้มาจ้ะน้ำลายแตกมาจ้ะแอบกากะกินจัดปลาหมึกเอาตัวจ้ามันเผ็ดแฮะแกงแสบท้องผมยังไม่ได้กินข้าวอยู่ช่วงข้าวผัดกันเพลงนี้น้ำฝนบนน้ำบันเนี่ยน้องเขาเปิดเพลงมาเปิดน้ำเยกินข้าวเนาะอีหลายที่สิบได้ใส่เพลงหมดเลยถ้าเกิดว่ามันได้ยินเสียงเพลงฝนอยากใส่เพลงก็อาจจะหนวกหูหน่อยเนาะซบจังหวะน้องเพิ่นอยากมวนพอดีเลยแซ่บๆจ้ะมาพอยำหมูกรอบจ้ะมันต้องบ่ต้องคนแล้วกันตักเลยเฮาคำเต็มคำพริกไทยหน่อยมาจ้ะกินยำหมูกรอบกับยำขนมจีนทะเลรวมทะเลกับฝนแซ่บคัก
แซ่บๆจ้ะน้องวันกุ้งเด้งแต่มันดูเด้งแถบอ่ะ ผักกรอบดีค่ะจ้ะมันจี๊ดจ๊าดจ้ะอันนี้แคบหมูมันรู้มันเข้ากันปะ แคบหมูอร่อยเดี๋ยวจะมาส่งของพอดีจ้ะ เคิร์ก ไข่ต้มหมูกรอบจ้ะคนพยายามสิบ่ตดน้ำมันไหลเพราะว่าน้ำมันเผ็ดแห้ง มันจิตจาดแห้งจ้ะ
คำแรกที่กินตอนบักยังไงแล้วจะเดือดทันที แซ่บคักเมื่อกี้ปลาหมึกอันนี้หมดเหรอหมูยอแซ่บจ้ะตอนนี้พริกมันแล่นเข้าไปถึงแต่หูไปแล้วแบ่งวันคุณแอบไปหายหลายรอบแล้วว่าไหวปาดหมูกรอบเน้นๆอันนี้เน้นๆว่ามันหมูแล้วจ้ะความเผ็ดเน้นๆเอาไปรสตายเบาหวานเย็นจากฝั่งแซ่เย็นมาโปะเข้าเอาฝุ่นขออนุญาตไปก่อนจ้ะแซ่บแห้งจ้ะทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งเว้าทั้งน้ำตาสิไหลเผ็ดออกหูพร้อมน้ำตาก็สิออก
หมดเรียบร้อยจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะจ้ะขอบคุณที่กดติดตามฝนขอบคุณหลายๆจ้ะไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ